เข้ากล้องได้ป่ะโอเคทุกคนอันนี้คือ Wooting 60 HE นะครับหรือว่า Wooting 60 HE นั่นเองซึ่งก็จะเป็นคีย์บอร์ดตัวใหม่ล่าสุดของผมเนาะซึ่งอย่างที่ผมได้ลองใช้มาประมาณ2 อาทิตย์กว่าเนี่ยผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะว่านี่เป็นคีย์บอร์ดตัวเดียวและตัวแรกนะครับที่ทำให้ผมแบบว่าไม่อยากจะกลับไปใช้คีย์บอร์ดตัวอื่นของผมอีกเลยหรือว่าไม่คันให้เข้าคีย์บอร์ดตัวอื่นอีกเลยนะครับแต่เดี๋ยวไปไล่ฟังในคลิปแล้วกันนะครับว่าทำไมผมถึงพูดแบบนั้นเนาะแล้วทำไมผมถึงเขียนไว้ในปกนะครับว่ามันเป็นคีย์บอร์ดที่โกงนะครับไปดูในคลิปครับสวัสดีทุกคนนะครับผมภูมิเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยก็คือผมได้คีย์บอร์ดใหม่มาแล้วเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยก็ตื่นเต้นมากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วนะสำหรับวันนี้เนาะเพราะว่านี่เป็นคีย์บอร์ดที่ผมตั้งตารอมากๆเลยนะครับให้มันมาถึงบ้านผมเนาะคีย์บอร์ดที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยก็คือ Wooting 60 HE นะครับเป็นคีย์บอร์ด60% ที่สามารถปรับระยะการกดของตัวสวิตช์ได้นะครับซึ่งสามารถลงไปต่ำได้มากถึง 0.1 มิลลิเมตรเลยนะครับคือสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่พูดอะไรอ่ะพี่แบบพูดอะไรออกมาคีย์บอร์ดมันก็เหมือนกันหมดแหละปรับได้อะไรยังไงนะครับถ้าเกิดว่ามีแบบคำถามอยู่หรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อนี้อยู่เนี่ยว่าการปรับระยะการกดของสวิตช์เนี่ยมันได้เปรียบในการเล่นเกมยังไงมันดียังไงนะครับก็ลองดูคลิปนี้ให้จบก็ได้นะผมคิดว่าทุกคนก็น่าเห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าทำไม Wooting 60 HE เนี่ยผมถึงบอกว่ามันเป็นคีย์บอร์ดที่โกงนะครับเป็นคีย์บอร์ดที่ดีมากๆสำหรับการเล่นเกมแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปสู่การรีวิวเนี่ยผมอยากแจ้งทุกคนก่อนว่าผมไม่ได้เป็นคีย์บอร์ดกูรูนะครับหรือว่าเล่นคีย์บอร์ดเยอะขนาดนั้นนะคือผมไม่ได้แคร์ว่ามันต้องลูปสวิตช์มามันต้องแบบสเต็ปดีเวอร์มันต้องแบบมัดเทปมาอะไรอย่างนั้นนะครับคือผมแบบมองคีย์บอร์ดว่าเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ช่วยทำให้ผมเล่นเกมได้นะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนเล่นเกมเนาะผมไม่ได้แบบมาแคร์ว่าคีย์บอร์ดของผมมันจะเป็นยังไงแค่มันแบบดีระดับนึงเนี่ยก็พอแล้วนะครับเพราะงั้นรีวิวนี้เนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้ลงลึกสำหรับคนที่แบบเล่นคีย์บอร์ดมากขนาดนั้นเนาะผมจะเน้นไปที่การเล่นเกมซะมากกว่านะครับสำหรับใครที่เล่นเกม FPS เนี่ยแล้วก็ติดตามวงการ FPS มาแบบช่วงหลังๆ 2-3 ปีหลังมาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินบริษัท Wooting อยู่แล้วเนาะเพราะว่านี่เจ้าตัว 60 HE ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่คีย์บอร์ดตัวแรกที่เขาทำออกมานะครับซึ่งในต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าดังมากๆเลยนะแต่ว่าในไทยเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอาจจะมีบางคนที่ไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำเนาะเพื่อนๆน่าจะเห็นโปรบางคนแล้วนะครับที่หยิบเจ้าตัวWooting 60 HE ตัวนี้ไปใช้ในการลงแข่งนะครับยกตัวอย่างเช่นซีนายเยนะครับอดีตซีนายนะครับเยนะครับก็เขาใช้คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดเลยนะครับเซนเทนนะครับหรือว่าเทนเนี่ยก็เพิ่งเปลี่ยนมาใช้คีย์บอร์ดตัวนี้ในสตรีมนะครับเพราะงั้นลำพังแค่2คนนะครับเทนกับเยเนี่ยก็น่าจะเป็นเครดิตที่ดีมากๆแล้วนะครับว่า 60 HE ตัวนี้เนี่ยมันดีแค่ไหนเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับอยากขอบคุณทาง Wooting ด้วยนะครับที่ส่งเจ้าตัว Wooting 60 HE ตัวนี้มาให้ผมได้ทำการรีวิวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งมาให้ผมได้ลองใช้นะครับคือผมแค่เป็นแค่เกมเมอร์ตัวเล็กๆแต่ว่าเขากล้าที่จะส่งเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้มาให้ผมได้ทำการรีวิวนะครับเพราะงั้นก็ขอบคุณทาง Wooting มากๆนะครับที่ให้โอกาสผมเนาะสิ่งนี้ทำให้เจ้าตัว Wooting 60 HE ตัวนี้เนี่ยมันโดดเด่นกว่าคีย์บอร์ดตัวอื่นโดดเด่นกว่า Mechanical Keyboard ตัวอื่นเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปเลยว่ามันสามารถปรับระยะการกดของสวิตช์ได้เนาะซึ่งสวิตช์ที่ทาง Wooting 60 HE ตัวนี้เลือกใช้เนี่ยจะเป็น Catalan Lager นะครับเป็น Analog Switch นั่นเองซึ่งสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่า Analog Switch เนี่ยมันคืออะไรมันแตกต่างกับ Mechanical Switch ในคีย์บอร์ดทั่วไปยังไงหรือว่ามันแตกต่างกับ Optical Switch ที่แบบ Laser เขาเลือกใช้ในคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงคือมันเป็นประมาณนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับคือ mechanical switch นะครับ mechanical switch เนี่ยมันจะเกิดการ activate นะครับก็ต่อเมื่อเรากดตัว stem ตัว switch ลงไปเนี่ยเพื่อให้มันไปสัมผัสกับตัว PCB นะครับมันถึงจะส่ง input ไปที่คอมพิวเตอร์ของเราเนาะส่วนแบบที่2เนี่ยคือ optical switch นะครับมันจะเป็นการใช้เลเซอร์นะครับเพื่อวัดว่าเรากดปุ่มสวิตช์ของเราเนี่ยผ่านจุดเลเซอร์นั้นหรือยังถ้าเกิดมันผ่านไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นการส่ง input ไปยังคอมพิวเตอร์นะครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยunlock switch นะครับหรือว่าเจ้าตัว Lager Catalan ตัวนี้เนี่ยมันจะมีแม่เหล็กอยู่ใต้สวิตช์นะครับเพื่อวัดระยะว่าเรากดลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นเนาะตอนนี้ผมปรับโหมดไฟคีย์บอร์ดของผมนะครับให้มันส่องแสงตามน้ำหนักที่ผมกดลงไปว่ามันแรงมันเบาแค่ไหนนะครับเพื่อจะเห็นว่าถ้าผมกดเบาเนี่ยไฟมันก็จะรีจิสไปเบาๆนะครับแต่ถ้าผมกดเยอะหรือว่ากดหนักเนี่ยไฟมันจะสว่างตามไปถูกไหมซึ่งไอโหมดไฟแบบนี้เนี่ยไอการวัดน้ำหนักในการกดอย่างนี้นะ
คุณจะไม่สามารถทำได้เลยนะถ้าเกิดมันเป็น mechanical switch นะครับหรือว่า optical switch อย่างที่ผมพูดไปเลยนะครับซึ่งมันก็เห็นผลได้ชัดมากๆเลยนะครับประโยชน์ของ analog switch นี้เนี่ยกับเกมแนวจำพวก racing นะครับหรือว่าเกมการแข่งรถเนาะคือถ้าเกิดว่าเรากดสมมติปุ่มแบบเลี้ยวซ้ายเงี้ยเรากด A ใช่ไหมคือถ้าเรากด A เบาๆเนี่ยรถมันก็จะเลี้ยวนิดเดียวนะครับแต่ถ้าเรากด A แรงๆเนี่ยรถมันก็จะเลี้ยวเหมือนกับ drift อะไรเงี้ยมันจะเข้าโค้งหนักๆอะไรอย่างนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่า analog switch นั่นเองผมคิดว่าเพื่อนน่าจะเห็นภาพส่วนหนึ่งแล้วนะครับว่ามันคืออะไรเนาะซึ่งอย่างที่บอกไปข้างต้นเลยนะครับว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยมันสามารถปรับระยะการกดของสวิตช์เนี่ยลงไปได้ต่ำถึง 0.1 มิลลิเมตรนะครับ 0.1 มิลลิเมตรเนี่ยถ้าถามว่ามันเร็วแค่ไหนนะครับในการ reach ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับคือเพื่อนๆแค่แบบไม่จำเป็นจะต้องเอานิ้วของเรากดลงไปที่สวิตช์เลยนะคือแค่แตะไปแล้วแบบมันมีน้ำหนักที่ลงไปที่สวิตช์นิดเดียวเนี่ยหรือว่าปุ่มคีย์แคปนิดเดียวนะครับปุ่มเนี่ยมันก็จะ reach ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับคือมันเร็วมากจริงๆณตอนนี้ผมไม่คิดว่าผมจะสามารถใช้ 0.1 ได้นะครับเพราะว่ามันเร็วเกินไปนะครับซึ่งผมเชื่อเลยนะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยลอง Routing 60 HE นะครับหรือว่าไม่เคยลอง SteelSeries Apex Pro หรือว่าอย่างน้อยๆนะครับไม่เคยลองพวกแบบSpeed Switch เช่นแบบ Silver Switch อะไรอย่างนี้นะผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีใครมองเห็นประโยชน์ที่มันสามารถ custom actuation point ให้มันทำงานได้เร็วๆเลยนะเอาตามความเป็นจริงเนี่ยซึ่งเดี๋ยวผมจะสาธิตทุกคนดูแล้วกันนะครับว่าทำไม Routing 60 HE ตัวนี้หรือว่าพวก analog switch ที่มัน custom actuation point ได้เนี่ยมันถึงเป็นประโยชน์สำหรับการเล่นเกม FPS นะครับอย่างน้อยๆเนาะโอเคตอนนี้เราอยู่ใน Valorant นะครับซึ่งการใช้คีย์บอร์ดในเกมนี้ส่วนใหญ่ๆเนี่ยมันก็สำคัญไม่แพ้การยิงเลยนะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้สำคัญเท่าการเล่น Movement นะครับของ Apex Legends เนาะแต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าสมมุติถ้าคุณแบบ Movement ได้ดีนะครับใน Valorant เนี่ยมันช่วยทำให้แบบศัตรูฆ่าคุณได้ยากขึ้นนะครับตัวอย่างแรกเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนนึกภาพตามเนาะคือในคีย์บอร์ดเกมมิ่งทั่วๆไปนะครับเวลาเพื่อนจะเคลียร์แองเกิลเนี่ยสมมติว่าทุกคนรู้ว่าศัตรูคิดว่าน่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วเพื่อนแบบจะไล่เป้าเทนิสแบบไล่มุมประเทนิสเนี่ยก็คือการกด A รัวๆนะครับหรือว่าไปทางขวาก็คือ D รัวๆอะไรอย่างนั้นเนาะซึ่งในคีย์บอร์ดเกมมิ่งปกติทั่วๆไปเนี่ยเวลาเพื่อนกด A รัวๆนะครับเพื่อที่เคลื่อนที่ไปทางซ้ายเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะต้องรอให้ปุ่มเนี่ยมันเด้งขึ้นมาสุดก่อนนะมันถึงจะหยุดการเคลื่อนไหวอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Routing 60 HE ตัวนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ดที่มัน Custom Actuation Point ได้เนาะผมตั้งไว้ 0.5 นะครับในปุ่ม WASD หรือว่าปุ่ม Movement ต่างๆเนาะสมมติว่าผมกดลงไปปุ่ม A แล้วเซลล์ปุ่ม A ไปทางซ้ายนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องกดลงไปสุดเพื่อให้มันไปทางซ้ายคือผมกดไปนิดเดียวมันก็ไปทางซ้ายให้แล้วนะครับคือฟังดูเนี่ยมันอาจจะดูกิมมิคนะครับมันอาจจะดูแบบนำไปใช้งานจริงไม่ได้แต่ผมกล้าการันตีเลยว่าถ้าเพื่อนๆได้ลองใช้งานนะครับหรือว่าได้เกิดเอาแบบได้มีโอกาสได้ลองใช้จริงเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นประโยชน์หรือว่าเห็นความแตกต่างแน่ๆนะครับว่าไอ้ความเร็วการกดสวิตช์ที่มันมากขึ้นเนี่ยมันช่วยทำให้การเคลียร์แองเกิลนะครับการเคลียร์มุมต่างๆเนี่ยมันทำได้ดีมากขึ้นนะครับว่าลำพังแค่ฟังก์ชันเรื่อง custom actuation point เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นพระเอกซะทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัว Routing 60 HE ตัวนี้เนาะเพราะว่ามันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่สำคัญที่สุดของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็คือ Rapid Trigger นั่นเอง Rapid Trigger เนี่ยถ้าจะอธิบายง่ายๆที่สุดนะครับในภาษาของผมเนาะสมมุติว่าคุณกดปุ่ม D ลงไปแล้วกันเวลาปกติคุณกด D รัวๆไปเนาะแล้วคุณมีแรงยกนิ้วขึ้นมานิดเดียวเนี่ยมันจะ cancel animation แล้วคุณสามารถกดปุ่ม D เนี่ยต่อไปได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับคีย์บอร์ดปกติเนี่ยคุณจะต้องรอให้มันเด้งขึ้นมาสุดก่อนเพื่อให้มันแบบเลิกส่งสัญญาณเนาะแต่ว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยคุณจะสามารถกดสแปมได้เรื่อยๆเลยนะครับคือมันแบบมันเร็วมากจริงๆยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้นแล้วกันนะครับคือตอนนี้ผมปรับโหมดไฟ RGB ของ Routing เนี่ยให้มันเป็นการโชว์ว่าRapid Trigger เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับคือสมมติว่าผมกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งลงไปนะครับมันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมแต่ว่าทันทีที่ผมยกนิ้วขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นสีแดงก็คือมันตัดสัญญาณของปุ่มนั้นไปแล้วนะครับซึ่งไอการที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดปุ่มนั้นลงไปต่อได้เลยมันก็จะทำงานใหม่นะครับแล้วก็ยกนิ้วเนี่ยมันก็ตัดสัญญาณนะครับซึ่งการทำอะไรอย่างนี้ได้ในการเล่นเกมเนี่ยมันเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับซึ่งทุกคนก็สามารถปรับระยะของมันได้นะเจ้าตัว Rapid Trigger ว่าให้มันมากให้มันน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะก็ให้ตั้งให้มันต่ำๆไว้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันได้เปรียบกว่านะครับเดี๋ยวผมไปเจาะในเรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของการตั้งค่าอะไรอย่างนี้อีกทีนะครับซึ่งไอ้ combination ระหว่างRapid Trigger นะครับกับ Custom Actuation Point เนี่ยในการเล่นเกมเนี่ยมันเห็นผลต่างจริงๆนะครับมันไม่ได้เป็นแค่กิมมิคเนาะในการเล่นเกมของตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน snappy มากขึ้นนะครับมุมมองของผมมันเร็วมากขึ้นมัน responsive มากขึ้นอะไรแบบนั้นเลยนะเวลากด A รัวๆเนี่ยผมสามารถกดแบบย้ำๆโดยที่ไม่ต้องให้มันแบบขึ้นมาสุดผมก็กดย้ำๆเพื่อมันไปทางซ้ายหรือไปทางขวาไปหน้าไปหลังได้เลยนะครับคือมันแบบมันเร็วมากจริงๆเดี๋ยวผมไปยกตัวอย่างอีกเทคนิคหนึ่งนะครับใน Valorant เนาะซึ่งก็เป็นเทคนิคที่นิยมใช้กันมากๆเลยนะในแบบ High Elo หรือว่าก็ไม่ใช่แรงต่ำคือคนที่แบบมีฝีมือระดับหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเขาก็น่าใช้เทคนิคนี้กันหมดนะครับก็คือ
counter strafe นะครับ counter strafe เนี่ยมันจะเป็นเทคนิคที่สมมุติว่าเพื่อนๆกำลังเคลื่อนไหวอยู่นะครับและเซว่ากำลังโรเตทแล้วกันแล้วเพื่อนกดดีค้างไว้หรือว่าเคลื่อนไหวอยู่อะไรเงี้ยนะแล้วอยู่ดีตัวมันโผล่มาที่หน้าจอของเราอะไรเงี้ยคือถ้าเพื่อนกดดีค้างอยู่หรือว่าโมเมนต์ค้างอยู่เป้ามันจะแบบมันแหกใช่ไหมเป้ามันจะแบบไปไหนก็ไม่รู้มันจะกระจัดกระจายใช่ไหมเทคนิคนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เป้าเรามันจับขึ้นคือเราจำเป็นต้องหยุดการเคลื่อนไหวของเราทันทีหน้าที่เราเห็นศัตรูนะครับเพื่อให้การยิงของเราเนี่ยมันแบบมันเขาเรียกว่านะมัน precise มันแม่นนะครับซึ่งไอหลักการใช้งานของเทคนิคเนี่ยมันก็มีหลากหลายวิธีนะครับวิธีแรกเนี่ยก็คือlet's sayว่าเราเดินอยู่กดดีค้างอยู่นะครับแล้วก็ปล่อยมือจากปุ่มดีนะเพื่อให้ตัวเราหยุดนิ่งนะครับเราก็กดยิงอะไรประมาณนั้นนะครับวิธีที่2เนี่ยก็คือสมมุติว่ากดดีค้างอยู่นะครับเราก็จะกด A ทับไปเลยนะกด A ทับไปเลยโดยที่ไม่ปล่อยปุ่มดีนะครับมูฟเมนต์ของเราเนี่ยมันก็จะหยุดอยู่กับที่แล้วเป้าเรามันก็จะจับนะครับอันนี้คือ2วิธีที่ใช้กันโดยเยอะๆแล้วกันในคนหมู่มากนะครับแต่ว่าด้วยตัว Wooting City Achieve ตัวนี้เนี่ยมันทำให้ทุกอย่างง่ายไปเลยคือคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณจะใช้วิธีแรกหรือวิธีที่2นะครับในการทำ counter strafe เนาะคือสมมุติว่ากำลังเคลื่อนที่ไปทางขวาอยู่นะครับแล้วเจอศัตรูเนี่ยเพื่อนๆแค่ยกนิ้วขึ้นมานิดเดียวนะครับเลปิดทริกเกอร์เนี่ยมันก็จะทำงานเนาะมาทำให้สัญญาณเนี่ยมันถูกตัดมันทำให้มุมเมนต์ของเรานะครับมันอยู่กับที่แล้วเราก็พร้อมยิงได้เลยนะครับคือไม่จำเป็นต้องกดปุ่ม A เพื่อแบบสวนทางกันหรือว่าปล่อยปุ่มแล้วรอให้ปุ่มมันยกขึ้นมาให้สุดอะไรอย่างนี้เนี่ยบางทีมันแบบมันวัดการตายกันวัดการแบบยิงหัวกันในแบบหลักแบบมิลลิเซคันด์นะแบบหลักน้อยกว่าวินาทีอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งพอมันมีฟังก์ชันของ Rapid Trigger เข้ามาเนี่ยมันช่วยทำให้การทำแบบ counter strafe นะครับอย่างน้อยๆข้อของผมนะมันทำได้ดีมากขึ้นเลยนะครับซึ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยในการเล่นเกม Valorant นะครับผมพูดอีกทีแล้วกันว่ามันอาจจะฟังดูเหมือนเป็นกิมมิคนะครับแล้วก็ดูเป็นการแบบโฆษณาเกินจริงนะแต่ผมกล้าแบบเอาหัวผมไปประกันเลยว่าถ้าแบบอย่างน้อยๆถ้าคนที่แบบ high elo หน่อยนะครับแบบ ascendant ขึ้นมานะครับเชื่อว่าน่าจะเห็นความแตกต่างของฟังก์ชัน custom actuation point นะครับแล้วก็ฟังก์ชัน rapid trigger แน่นอนครับโอเคครับทีนี้มาพูดถึงซอฟต์แวร์ของเจ้าตัว Wooting 60HE กันบ้างเนาะซึ่งซอฟต์แวร์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกับตัวนี้หน่อยเพราะว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องโหลดไดรเวอร์หรือว่าโหลดซอฟต์แวร์มาลงที่เครื่องนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ซอฟต์แวร์ของเจ้าตัวนี้ปรับแต่งทุกอย่างของเจ้าตัวนี้เนี่ยผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์เช่นแบบ Google Chrome ของเพื่อนได้เลยนะก็คือแบบเข้าไปที่ bootility.io นะครับสามารถปรับทุกอย่างได้ตรงนั้นเลยซึ่งก็เป็นฟีเจอร์ที่ดีนะครับมันจะได้แบบไม่ต้องลงอะไรในเครื่องเพราะผมก็ไม่ชอบลงอะไรในเครื่องเยอะเนาะมันเปลืองพื้นที่เนาะสิ่งแรกที่หลังจากที่ผมเข้าไปไอตัวซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยที่ผมต้องชมก่อนเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ UX UI นะครับที่มันเข้าใจง่ายมากๆเลยนะแล้วแบบอินเทอร์เฟซต่างๆเนี่ยมันคลีนเข้าใจง่ายนะครับไม่ได้เหมือนแบบ Razer Synapse Logitech G Hub หรือว่า Corsair อะไรก็แล้วแต่นะครับคือมันเข้าใจง่ายแล้วมันก็ใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับเปิดเข้าไปเนี่ยเพื่อจะเห็นหน้าแท็บของ Color ก่อนนะครับก็คือเพื่อนๆสามารถปรับโหมด RGB ต่างๆของเพื่อนเนี่ยปรับได้หน้านี้เลยนะแท็บต่อไปเนี่ยก็คือเป็นแท็บของ performance นะครับหน้านี้เนี่ยคุณจะสามารถปรับระยะการกดปุ่มนะครับหรือว่า custom actuation point ของคุณได้นะครับซึ่ง setting ของผมเนี่ยจะเป็นแบบปุ่ม WASD นะครับหรือปุ่ม movement ของผมเนี่ยจะตั้งทั้ง4ปุ่มนะครับไว้เป็น 0.4 มิลลิเมตรนะครับส่วนปุ่มอื่นๆนะก็คือ QE ZX ปุ่มสกิลต่างๆนะครับในเกม Valorant หรือว่าแม้แต่กระทั่งใน Overwatch 2นะครับพวกสกิลต่างๆเนี่ยผมก็ตั้งไว้ 2.0 นะครับเพื่อให้แบบมันมีความให้ตั้งใจกดนิดนึงคือบางทีถ้าตั้งไว้ต่ำเกินไปนะครับคือบางทีผมแบบแค่เงื่อมือไปแตะแค่นิดเดียวนะปุ่มมันก็ติดแล้วนะครับตอนนั้นผมแบบใช้แบบอัลติเมทของโซวาแบบไม่ได้ตั้งใจคือนิ้วแค่ผมแบบผ่านไปแต่นิดเดียวมันก็ใช้แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนตั้งไว้ต่ำเกินไปเนี่ยบางทีมันกดแบบตัวที่ไม่รู้ตัวนะครับแนะนำว่าตั้งให้มันสูงนิดนึงแต่ก็ไม่ต้องสูงมากนะครับส่วนปุ่มที่ผมตั้งไว้สูงที่สุดเลยเนี่ยก็คือจะปุ่มพวกแบบescape ปุ่ม window ปุ่ม space bar อะไรอย่างงี้นะครับผมว่าตั้งไว้สูงแบบ4.0 2.5 3.5 อะไรอย่างนี้เลยนะครับเพื่อให้มันปลอดภัยนะครับเวลาแบบกำลังยิงนัวๆอะไรอย่างนี้นะผมไม่อยากเผลอไปแตะปุ่ม Windows หรือปุ่ม Escape เนาะเพื่อนน่าจะเข้าใจนะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยประสบการณ์นี้แบบกำลังยิงอยู่เงี้ยแล้วปุ่มแบบไปโดนปุ่ม Windows อะไรเงี้ยแล้วมันเด้งขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับก็ตายอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งผมแนะนำว่าให้ตั้งให้มันสูงๆไว้นะครับส่วนฟังก์ชัน Rapid Trigger นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาปรับความไวของฟังก์ชันนี้เนี่ยตรงนี้ได้เลยนะครับให้มันไวสุดก็เลื่อนไปขวาสุดนะครับช้าสุดก็ทางซ้ายสุดนะครับก็ลองไปเล่นดูได้นะครับว่าชอบแบบไหนเนาะส่วนด้านขวาสุดของทางหน้าต่างนี้นะก็คือโหมด Tecon Mode นะครับคือมันจะช่วยลด latency นะครับหรือว่าการดีเลย์ที่การส่ง input จากคีย์บอร์ดตัวนี้ไปที่คอมพิวเตอร์ของเพื่อนเนี่ยมันน้อยลงนะครับถ้าปิดไว้เนี่ยมันอยู่ที่-2 millisecond ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเปิดไว้นะครับมันจะอยู่ที่-1 millisecond นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนเปิดโหมด Tecon นี้ไว้เนี่ยเพื่อนจะไม่สามารถปรับ RGB ได้เลยนะมันจะเป็นโหมด default ของทาง Booting นะครับก็คือแบบเป็นสี RGB เป็น Rainbow ปกตินะครับไม่ได้วิ่งไม่ได้ไซเคิลอะไรเลยนะครับแต่ว่าถ้าคนที่
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของ RGB อยู่แล้วเนี่ยแบบจะมีไม่มีก็ได้เนี่ยก็เปิดไว้ก็ได้นะครับอย่างน้อยเขาก็มีมาให้อย่างน้อยlatency มันก็น้อยลงนะเพราะงั้นก็เปิดไว้ก็ได้นะครับตัวผมก็เปิดไว้นะครับโอเคทีนี้มันพูดถึงเรื่องทั่วๆไปนะครับเรื่องของ build quality เรื่องของดีไซน์เรื่องของ keycap เรื่องของสวิตช์ของเจ้าบอร์ดตัวนี้กันบ้างนะครับเริ่มที่ตัวเคสก่อนดีกว่าตัวเคสของเจ้าตัว Wooting Safety Edge ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับแต่ก็เป็นพลาสติกที่แบบดูดีมากๆเลยนะสำหรับผมคือผมพอใจแล้วอะแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่ชอบแบบเคสพลาสติกนะครับสามารถเอา PCB ของเจ้าตัวนี้เนี่ยไปใช้กับเคสของบอร์ดตัวอื่นได้นะครับเช่นแบบตัว Full 60อะไรเงี้ยก็สามารถเปลี่ยนไปใช้ได้นะครับเพราะว่าเขาออกแบบเจ้าตัวนี้เนี่ยให้เป็นแบบ Universal Tray Mount อะไรประมาณนั้นนะครับคือสามารถเอา PCB ตัวนี้เนี่ยไปใช้กับเคสตัวอื่นได้เลยนะครับมันสามารถใช้ได้นะครับน้ำหนักของบอร์ดตัวนี้นะครับในเคส default ของเขานะครับเคสจากโรงงานของเขาเนี่ยในตราช่างของผมนะครับจะอยู่ที่624 กรัมนะครับส่วนด้านใต้ของตัวคีย์บอร์ดนะครับก็จะมียางกันลื่นเนี่ยมาให้4มุม4อันด้วยนะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นยางกันลื่นที่แบบเหนียวขนาดนั้นคือมันไม่ได้เกาะโต๊ะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเวลาผมเล่นเกมนะครับผมจะทิลคีย์บอร์ดขึ้นนิดนึงเพื่อให้มันรับกับแขนซ้ายที่ผมวางเวลาเล่นเกมเนาะแต่ว่าผมจะตอบแชทตอบไลน์ตอบ Facebook อะไรอย่างงี้เนี่ยผมก็จะหมุนมันมาในแบบองศาปกติเพื่อให้มันพิมพ์ง่ายๆนะครับส่วนเรื่องการปรับระยะองศาความสูงของบอร์ดตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีที่ปรับเป็นระดับมาให้เรานะครับคือเราไม่สามารถปรับได้เนาะแต่ผมมองว่าไอความสูงระดับนี้เนี่ยมันอยู่ในองศาที่มันพอดีอย่างนั้นก็ของตัวผมแล้วนะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็ไม่น่ามีปัญหามากหรอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าคิดว่ามันสูงไปหน่อยเนี่ยก็ไปหาที่รองข้อมือเนี่ยมาวางได้นะครับส่วนคีย์แคปของเจ้าบอร์ดตัวนี้เนี่ยจะเป็น PPT Double Shot ทั่วไปนะเป็นฟีลลิ่งสัมผัสที่ดีนะครับไม่ได้สามากเท่าไหร่ยังมีความกริปปี้ให้นิ้วเราเกาะอยู่พอสมควรครับโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาทำสาธิตกันดีกว่าเผื่อใครกำลังรออยู่นะครับว่าแคตตาล็อกเลกเกอร์ของทาง Wooting Safety Edge เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับไปฟังกันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงของ Wooting Safety HE กาตาลอนเลเกอร์นะครับแล้วก็ในกล่องนะครับเขาจะมีแถมสายสตรัปสีเหลืองอันนี้มาให้ด้วยนะครับซึ่งก็จะเขียนว่า Take Control นะครับอันนี้ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆจากทาง Wooting นะครับคือถ้าแปะไปเนี่ยก็คนก็น่าจะรู้เลยว่าคุณใช้คีย์บอร์ดของทาง Wooting นะครับเจ้าบอร์ดตัวนี้เนี่ยถ้าทุกคนอยากได้ตอนนี้นะครับมันจะเป็นการ pre-order เท่านั้นนะครับมันจะไม่มี ready stock แบบส่งให้ทันทีเลยนะต้องรอเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาไม่มีตัวแทนจำหน่ายในไทยนะครับแล้วก็ลำพังตัวทาง Wooting เองเนี่ยเขาก็ยังทำไม่ทันเลยนะคือในเวลาที่ผมอัดตอนนี้นะครับวันที่25 เดือน 3นะวันเสาร์นะครับมันต้องรอถึงประมาณเดือนต้นปลายเดือน5ต้นเดือน6อะไรอย่างนี้เลยนะครับถึงจะได้คีย์บอร์ดตัวนี้มาใช้งานนะครับถ้าสั่งวันนี้นะเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ผมรอประมาณ4 เดือนได้นะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาส่งมาให้นะครับผมไม่ได้สั่งอะไรก็อาจจะมีความล่าช้านิดหน่อยแหละทีนี้ถ้าถามผมนะครับว่าเจ้าตัว Wooting 60 HE ตัวนี้เนี่ยมันคุ้มค่าไหมถ้าเกิดว่าจะเอามาเล่นเกม FPS นะครับหรือว่ามันคุ้มค่ากับการรอคุ้มค่ากับราคา 6,000 บาทไหมสำหรับผมมองว่าแน่นอนนะครับมันเป็นการแบบมันเป็นตัวอัปเกรดมันเป็นเหมือนเทพทัวร์เราเหมือนเทพทัวร์คือเราซื้ออุปกรณ์มาเพื่อทำให้เราเล่นได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่ามันคงไม่ได้ทำให้คุณเล่นเก่งมากขึ้นขนาดหรอกคือถ้าคุณยิงไม่แม่นนะครับอย่างนั้นใน Valorant น่ะถ้าคุณยิงไม่แม่นเนี่ยต่อให้คีย์บอร์ดคุณเทพแค่ไหนต่อให้คุณแบบมูเมนต์โหดแค่ไหนถ้าคุณยิงไม่แม่นเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้นมากหรอกเจ้าบอร์ดตัวนี้เนี่ย Wooting 60 HE ตัวนี้นะครับมันแค่เป็นตัวช่วยทำให้คุณเล่นได้ง่ายขึ้นเล่นได้ดีขึ้นแค่นั้นเองมองว่าเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ทำให้คุณเล่นได้ดีขึ้นนั่นแหละไปก่อนนะครับ Happy Gaming ครับผมบาย